ฝั่งนี้ขึ้นนะจากท่ามหาราชค่ะเราจะข้ามไปท่าบางหลักค่ะชมวิวและบรรยากาศไปซื้อของกินข้าวด้วยไหนอะนั่งเรือข้ามฟากกันค่ะคนละ3 บาท 50 สตางค์3 บาท 50 สตางค์จักรยานก็ข้ามได้อะข้ามไปท่าวังหลังนะคะโอ้ยเรือโค้งเคงเหลือเกินก็ช่วยเหลือสีส้มฉุกเฉินนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกแน่ๆเลย
ที่โต๊ะก่อนครับนักเรียนขอเรียนที่ที่โต๊ะก่อนครับ ลงเพลง ก้าวมองเท้าด้วยครับก้าวมองเท้าด้วยครับ ถ้าเราจะข้ามฟากกลับไปก็คือไปจ่ายตังค์ที่โน่นนะคะ ที่นี่จะไม่ต้องจ่ายมาแต่ฟากนู้น แล้วถ้าเราจะย้อนกลับไปอีกก็คือนั่งไปแล้วไปจ่ายฟากโน้น ซื้อของกันค่ะ